บางสิ่งที่เรากลัวอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเราเคยสังเกตกันไหมว่าบางอย่างที่อยู่เบื้องหน้าเราที่เราบอกว่าเรารู้สึกกลัวแต่แท้จริงแล้วความกลัวเป็นเพียงผลของจินตนาการของเราเองสถานการณ์จริงๆที่เราบอกว่าเรากลัวนะกลัวหนามันยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่เราคิดถึงอนาคตในวิธีที่เป็นลบเนาะเราจินตนาการเราสร้างความนึกคิดที่น่าสะพรึงกลัวขึ้นในจิตใจของเราทั้งที่ฉากตอนที่อยู่ข้างหน้าเรานั้นยังไม่ได้เกิดขึ้นในวิธีที่เราคิดและนี่คือบางอย่างที่น่าสนใจบางครั้งความกลัวไม่ได้เป็นไปสำหรับอะไรที่อยู่ตรงหน้าเราหรอกแต่มันเกิดขึ้นในจิตใจในจินตนาการของเราเองดังนั้นถ้าเราฝึกที่จะแยกแยะให้ได้จริงๆว่าอะไรคือสิ่งที่อยู่ข้างหน้าแล้วอะไรเป็นเพียงจินตนาการของฉันในวิถีทางที่เป็นลบหรือน่าสะพรึงกลัวที่เราสร้างสรรค์ปั้นแต่งขึ้นมาเองเราอาจจะพบว่าสถานการณ์จริงๆที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากถึงขนาดนั้นบางสิ่งที่เราจินตนาการอาจไม่เกิดขึ้นจริงๆหรืออาจไม่มีวันเกิดขึ้นเลยก็ได้หรือถ้ามันจะเกิดขึ้นก็ยังไม่ใช่ตอนนี้แต่การที่ทำให้ตัวเองกลัวเสียตั้งแต่ตอนนี้บางทีเราเลยไม่กล้าที่จะทำอะไรและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือต่อให้ลงมือทำแต่ทำไปด้วยความหวาดหวั่นหรือหวาดกลัวงานที่ออกมาหรือสิ่งที่เราทำนั้นก็ไม่ได้มีคุณภาพไม่ได้ทรงประสิทธิภาพอย่างที่ควรจะเป็นดังนั้นขอให้เราอยู่กับความจริงแล้วแยกจินตนาการเชิงลบของตัวเองออกไปหรือดีได้กว่านั้นก็คือลองจินตนาการในทางที่เป็นบวกในวิธีที่สร้างสรรค์แล้วบางทีพลังแห่งจินตนาการที่สร้างสรรค์ของเราไม่เพียงพาเราออกจากความกลัวที่ไม่มีอยู่จริงยังอาจพาเราไปพบกับบางสิ่งที่เรียกว่าเป็นคำตอบหรือวิธีการที่จะจัดการกับปัญหาอย่างถูกต้องก็ได้รู้ไหมคะว่าความกลัวนั้นมีผลกระทบต่อร่างกายของเรามากกว่าที่เราคิดความกลัวถือเป็นอารมณ์พื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนมีแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือทั้งศาสตร์ตะวันตกและตะวันออกต่างพูดเป็นสิ่งเดียวกันว่าความกลัวไม่ได้อยู่แต่ในใจแต่ยังฝังอยู่ตามร่างกายและในกล้ามเนื้อของเราด้วยในแพทย์แผนจีนกล่าวว่าความกลัวเชื่อมโยงกับไตค่ะซึ่งเป็นรากฐานของชีวิตถ้าหากมีความกลัวมากเกินไปก็จะทำให้ชี้ของไตหดตัวลงเกิดอาการปัสสาวะบ่อยเอวอ่อนแรงมือเท้าเย็นหรือแม้แต่เสียงสั่นนี่จึงเป็นเหตุผลที่ในเด็กเล็กเมื่อเกิดความกลัวหรือตกใจบ่อยก็มักจะปัสสาวะลดที่นอนในอายุรเวทของอินเดียกล่าวว่าความกลัวสัมพันธ์กับวาตาโดชาหรือว่าพลังลมหากวาตาแปรปรวนก็จะทำให้ร่างกายกระสับกระส่ายนอนไม่หลับระบบย่อยรวนเกิดความแห้งและอ่อนแรงวิธีการเยียวยาก็คือต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นเช่นการนวดด้วยน้ำมันอุ่นการทานอาหารร้อนๆหรือการหายใจยาวๆช้าๆเพื่อปรับสมดุลปราณในด้านวิทยาศาสตร์กล่าวว่าความกลัวจะไปกระตุ้นสมองส่วนอะมิกดาลาที่ควบคุมอารมณ์ต่างๆให้ส่งสัญญาณไปยังต่อมหมวกไตเพื่อผลิตฮอร์โมนความเครียด2ชนิดก็คืออะดรีนาลีนและคอร์ติซอลทำให้หัวใจเต้นแรงความดันเพิ่มขึ้นกล้ามเนื้อเกร็งหากเราติดอยู่ในภาวะนี้นานๆก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอลงความจำถดถอยและเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจมากขึ้นในจิตวิทยาสมัยใหม่ก็ได้ค้นพบแล้วว่าความกลัวที่ไม่ได้รับการปลดปล่อยจะอยู่ในร่างกายของเราอาการที่เราจะสังเกตเห็นได้ก็คือไหล่จะหดกรามแน่นช่องท้องแข็งหรือว่าหายใจตื้นๆวิธีการคลายก็คือการเคลื่อนไหวแบบ somatic movement หรือการขยับตัวเบาๆการกอดตัวเองเพื่อให้พลังงานความกลัวได้ถูกปลดปล่อยออกมาไม่ว่าเราจะมองจากศาสตร์ไหนก็ต่างยืนยันว่าความกลัวเป็นอารมณ์ที่ทิ้งร่องรอยไว้ทั้งในร่างกายและจิตใจของเราแต่ข่าวดีก็คือเรามีวิธีที่จะคลายความกลัวนั้นด้วยวิธีธรรมชาติเพื่อปรับสมดุลให้กับร่างกายและจิตใจของเราเช่นการหายใจลึกลงท้องเพื่อเติมพลังชีให้กับไตการเคลื่อนไหวเบาๆบริเวณเอวและหลังเช่นการหมุนเอวการตบเบาๆที่เอวทั้งสองข้างเพื่อกระตุ้นชีและทำให้เลือดไหลเวียนดีการใช้สมุนไพรและอาหารบำรุงไตเช่นถั่วดำงาดำเกากี้หรือโสมที่ช่วยเสริมพลังชีและพลังหยินหยางของไตและเหนือสิ่งอื่นใดก็คือการรับรู้ความกลัวอย่างสงบโดยไม่ปฏิเสธแต่ปล่อยให้มันเคลื่อนผ่านเหมือนกับน้ำที่ไหลไปเพราะว่าธาตุของไตคือธาตุน้ำดังนั้นความกลัวจึงไม่ใช่ศัตรูแต่เหมือนเป็นครูที่มาชี้ให้เราดูแลรากฐานของชีวิตให้มั่นคงเมื่อใดที่ไตแข็งแรงเราก็จะยืนอยู่กับความกลัวได้อย่างมั่นใจ